ฟังเสียงธรรมชาติตอนเช้าๆนะครับผมใกล้สว่างแล้วอยู่นอนค้างคืนทั้งคืนนะครับผมสว่างแล้วนะครับผมฟังเสียงธรรมชาติตอนใกล้สว่างนะครับจะส่องให้ดูตัวหน่อยส่องไม่เห็นนะครับผมนกกางเขนดงนะครับเขาบินวนไปวนมาทั่วเลยนะครับผมเขาบินทั่วเลยนะครับเสียงไม่ใช่แล้วเขาบินไปบินมากำลังจะหาตัวให้ดูนะครับแต่ยังหาไม่เห็นเห็นนะครับ